We now invite you to listen to the following lecture entitled The Way to Unlock the Buddha Nature Within, delivered by Supreme Master Ching Hai on March 7, 1992 in Thailand. So now if we became enlightened, we unlock the Buddha, he will be grateful to us. เพราะฉะนั้นเมื่อเราบรรลุธรรมเนี่ยนะเราก็จะเหมือนกับว่าไขกุญแจออกมาพุทธะก็คงจะขอบอกขอบใจเราทีเดียวแหละ And he will do everything for us in gratitude. แล้วเขาก็แล้วพุทธะก็จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้แก่เราเป็นการตอบแทนบุญคุณThat's what happened to the Guanyin practitioners after initiation. นี่คือวิธีที่ทำปฏิบัติอย่างวิถีทางของกวนอิมโดยการทำจิตสู่จิต The Buddha becomes his friend. เพราะว่าพุทธะจะคือเพื่อน his companion. เป็นเพื่อนกัน 24 hours. เป็นเพื่อนสนิทมิตรสหาย24 ชั่วโมง Just like before initiation. เหมือนกับก่อนหน้าที่จะทำจิตสู่จิต But unlocked. แต่ต่างกันตรงที่ว่าตอนนี้ไขกุญแจแล้ว Free. อิสระ He can utilize all his power now. เขาพุทธะเนี่ยสามารถที่จะใช้พลังทั้งหมดเท่าที่มีให้เป็นประโยชน์ Just like a bird that has been released from the cage. เหมือนกับนกที่ถูกปล่อยออกจากกรง He flies very high. สามารถที่จะบินไปได้สูงมาก Very far. และไกลมากด้วย Yes. The Buddha is not for us to worship only. พุทธะไม่ใช่มีไว้เพื่อเพียงการบูชาอย่างเดียว The Buddha is the one who must protect us. พุทธะคือสิ่งที่จะปกป้องคุ้มครองเราด้วย Who must help us in our daily troubles. จะช่วยเหลือเราในการเดินทางของเราในแต่ละวันด้วย Must help our fellow beings, associates. ในการที่เราจะต้องเกี่ยวข้องกับใครๆนี่พุทธะก็มีส่วนได้ช่วยในสิ่งนั้นด้วย The people around us. โดยเฉพาะเกี่ยวข้องกับบุคคลรอบๆตัวเรา If the Buddha doesn't do this kind of work, he is not a Buddha. ถ้าหากว่าพุทธะไม่ได้ทำงานอย่างที่กล่าวมานี้ก็ไม่ใช่พุทธะก็ไม่ได้เป็นพุทธะ If he sit only in the Western paradise and smelling the incense ถ้าหากว่าพุทธะ all day long นั่งอยู่ที่บนสวงสวรรค์แล้วก็ได้กลิ่นหอมๆตลอดวัน then he is a blackmailed Buddha. อันนั้นเป็นพุทธะที่ไม่แท้นะ Because he take our money and burn incense and he doesn't give back anything. เป็นพวกที่เขาใช้คำว่า blackmail น่ะเป็น blackmail เป็นถ้าคน blackmail แต่นี่หมายถึงพุทธะอันนั้น blackmail นะเพราะว่าได้รับกลิ่นธูปควันเทียนแต่ว่าไม่ได้ทำประโยชน์อะไร Yes. We gave him so much fruit, so big temples, so many flowers, so much incense, and he gave nothing back. What kind of Buddha is that? เราให้ทั้งผลไม้ให้ทั้งกลิ่นธูปควันเทียนให้ทุกสิ่งทุกอย่างแก่พุทธะแต่พุทธะไม่ได้ให้อะไรแก่เราเลยนี่มันเป็นพุทธะประเภทไหนกันแน่ So actually it's not the Buddha's fault, it is our fault. นั่นแหละจริงๆแล้วก็คือว่ามันไม่ใช่เป็นความผิดของพุทธะแต่เป็นความผิดของเรา The Buddha does not want flowers, does not want incense, does not want temple. He wants us to know him. เพราะว่าพุทธะไม่ได้ต้องการดอกไม้ไม่ได้ต้องการกลิ่นธูปควันเทียนไม่ได้ต้องการสถานที่ไม่ได้ต้องการอะไรทั้งสิ้นแต่เขาต้องการให้เรารู้จักท่าน After you know him, then maybe you can give anything you want. Maybe we will accept it. เพราะฉะนั้นหลังจากที่เราได้รู้จักกับพุทธะแล้วเราจะให้สิ่งใดๆแก่ท่านก็ย่อมได้และท่านก็ย่อมรับ If we give so many things and we don't know where the Buddha is and we can never communicate with him, the Buddhas will be very terribly lonely. เพราะฉะนั้นเราเนี่ยให้อะไรๆสารพัดอย่างมากมายแก่พุทธะโดยที่เราไม่รู้จักพุทธะเลยเนี่ยก็มันเท่ากับว่าพุทธะนั้นคือไม่ได้รับในสิ่งที่เราให้แล้วก็จะรู้สึกเงียบเหงาเปล่าเปลี่ยวทีเดียว
Suppose you have a genius in your house. สมมติว่าเรามีผู้ฉลาดเฉลียวในบ้านเป็นคนเฉลียวฉลาดมากในบ้าน And you know he's very wise. แล้วเราก็รู้ว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่เฉลียวฉลาดมาก Very talented, very intelligent. เป็นคนมีพรสวรรค์สูง Yes. And now you like him very much. แล้วเราก็รักมากทีเดียวกับบุคคลนี้ชอบมาก Up to the point of worshiping him. ถึงขั้นที่บูชาทีเดียว Because nobody in this world is as wise as him. เพราะไม่มีใครในโลกนี้ที่จะฉลาดเท่ากับบุคคลคนนี้ And now you don't dare to ask him for anything. You just lock him in the room every day. You put flowers, incense, best food, แต่เราก็ไม่กล้าที่จะ bow to him. เราก็ไม่กล้าที่จะถามอะไรเขาเลยได้แต่ว่าทุกๆวันมีการกราบไหว้บูชาดอกไม้ธูปเทียนเท่านั้น Do you think he can eat this food? คิดหรือว่าคิดหรือว่าสิ่งที่เราให้เนี่ยอาหารที่เราให้เนี่ยเขาจะกล้ากิน He would prefer to go out and talk with you and plan with you how to help your family, how to help our nation, how to exercise his power, how yes เขาย่อมที่จะหมายถึงว่าพุทธะนะฮะท่านย่อมพอใจที่จะออกมาพูดกับเราแล้วมาช่วยกันคิดว่าเราจะช่วยเหลือประเทศชาติอย่างไรช่วยเหลือคนอย่างไร Yes he would like to discuss with you his very wise project yes ท่านย่อมยินดีที่จะมาดิสคัสคือมาสนทนามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นหรือมาพูดกันในเรื่องที่ท่านมีสติปัญญาในการที่จะช่วยเหลือคน and he like to use his talent แผนการในการช่วยเหลือคน to help everybody เพราะท่านมีพรสวรรค์ในการที่จะช่วยเหลือทุกคน yes. Until you allow him to come out and realize his talent, he will be a miserable genius and useless. นั่นหมายความว่าเราจะต้องเปิดไขกุญแจออกมาให้เขาออกมาได้แสดงความเฉลียวฉลาดให้ท่านออกมาได้แสดงความเฉลียวฉลาดของท่านเท่านั้นท่านจึงจะสามารถที่จะแสดงออกได้ Is that not so? เป็นอย่างนั้นใช่ไหม Yes. Similarly, we can build a temple for the Buddha. We can worship him with flowers and fruit, but we must know how to make use of his power. เช่นกันกับว่าเราสามารถที่จะสร้างวัดวาอารามสามารถที่จะเกี่ยวกับให้ดอกไม้อะไรก็ตามแต่เราก็ปฏิเสธอำนาจอันยิ่งใหญ่ของพุทธะ We must know how to make use of his wisdom. เราไม่รู้จักใช้ประโยชน์จากความเฉลียวฉลาดของท่านเลย To be of benefit to ourselves, our families, our nation, our world, our galaxy, our universe. ไม่สามารถที่จะทำประโยชน์ให้กับตัวเราบ้านของเราประเทศของเราโลกของเราและจักรวาลของเรา Yeah. Otherwise, what is the use of carrying the Buddha day in day out เพราะฉะนั้นจะมีประโยชน์อะไร all the time? มีประโยชน์อะไรในการที่จะแบกพุทธะแล้วก็ไปไหนมาไหนตลอดทั้งวัน That's what we do to the Buddha, the poor Buddha. นั่นคือสิ่งที่เราทำให้กับพุทธะที่น่าสงสารนั้น I did so to him before enlightenment. ก่อนฉันจะบรรลุธรรมฉันก็ทำอย่างนี้ I feel very sorry for him now. Yes. ขณะนี้ฉันรู้สึกเสียใจมากในพฤติกรรมเหล่านั้นที่ฉันเคยทำ So I try to make up for my sin. ฉันก็เลยพยายามที่จะแก้คืนในบาปที่ได้ทำไว้ I go around and shake every other Buddhas up. ฉันก็เลยไปทุกคนทุกแห่งเพื่อที่จะเขย่าฉากให้พุทธะตื่นในทุกๆคน Tell him to go to work. เพื่อที่จะให้พุทธะเหล่านั้นได้ขึ้นมาทำงานสักที That's why we share with you the initiation secret. ด้วยเหตุนี้แหละเราจึงต้องมาร่วมกันในพิธีจิตสู่จิต Without any requirement on return. โดยไม่ได้ต้องการอะไรสิ่งตอบแทนใดๆ Not even physical, not even money, not even ไม่ต้องการโดยกายภาพหมายถึงด้านเงินทองอะไรทุกสิ่งทุกอย่างไม่ต้องการแลกเปลี่ยนกลับคืน Except ยกเว้น that we must face the Buddha. ความเชื่อถือต่อพระพุทธเจ้า We must look for the Buddha every day in meditation. เราจะต้องมองดูพุทธะทุกๆวันด้วยการนั่งสมาธิ 24 hours we must use 1/10 of it to remember the Buddha. ในเวลา24ชั่วโมงเนี่ยเราจะต้องให้โอกาสเศษ1/10ในการที่จะมองดูพุทธะ And then the rest of the time we must act like the Buddha.
ส่วนเวลานอกเหนือจากนั้นคือนอกเหนือจากเศษ1/10นั้นเราจะต้องปฏิบัติตนอย่างท่าน Now the Buddha say all of us are Buddha's sons and daughters, Buddha's children. พุทธะพูดถึงลูกชายลูกสาวของท่าน Now if we are the children of the Buddha, at least we must look a little bit like a Buddha. ถ้าหากว่าเราเป็นลูกชายลูกสาวของท่านเราคงจะต้องมีส่วนคล้ายท่านบ้างแม้เล็กแม้น้อย We must act a little bit like the Buddha. เราคงจะต้องมีพฤติกรรมที่แบบเดียวกับท่าน In order to be very near to the Buddha quality. เพื่อที่ว่าจะได้มีคุณภาพแบบเดียวกับพุทธะเนี่ยหรือใกล้เคียงกับคุณภาพของท่าน Now we don't know what the Buddha is. แต่ขณะนี้เราไม่ได้รู้ว่าพุทธะคืออะไร Because therefore you need a master or initiation to help you to know. เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจึงจำเป็นที่จะต้องอาศัยบุคคลผู้ที่จะทำให้รู้ด้วยการทำจิตสู่จิต Suppose you forget. If you look only once, you forget. สมมติว่าเราลืมไป So we have to repeat it every day. เราก็คือหมายความเราทำของเราเนี่ยเราลืมไปเราก็จะได้ทำทุกวันซ้ำแล้วซ้ำอีก So we have to meditate in the morning after we awake. หลังจากที่เราตื่นนอนเราก็จะทำในเวลาเช้า And look at the Buddha. มองดูพุทธะ Who is within ourselves. ซึ่งอยู่ภายในเรา And then to know what he looks like and how he would act and how he would think, and then we go out into the world. แล้วเราก็จะดูว่าท่านเป็นยังไงท่านคิดอย่างไรท่านทำอะไรแล้วเราจึงจะออกมาสู่โลกนี้ Reflecting the image of that Buddha. โดยยังมีภาพพจน์ของพุทธะอยู่ The Buddha is love, the Buddha is compassion, the Buddha is wise, the Buddha is helping, blessing people. พุทธะมีความรักมีความเมตตามีความเฉลียวฉลาดแล้วก็มีการให้ความช่วยเหลือ That's what we expect the Buddha would be, no? นั่นคือสิ่งที่เราคิดว่าพุทธะเป็นอย่างนั้นใช่ไหม Yeah? Okay. Now then we be the Buddha. ฉะนั้นเราจงทำอย่างนั้น After we have looked at him, เราจงทำอย่างนั้นอย่างพุทธะภายหลังจากที่เราได้มองเห็นท่านแล้ว The whole day we act like that, we think like that, we speak like that. ตลอดวันเราจะพูดอย่างนั้นทำอย่างนั้นและคิดอย่างนั้น We see the Buddha is light. เราได้เห็นว่าพุทธะนั้นคือแสงสว่าง Is elevating, uplifting. เป็นการยกจิตยกใจ Then when we go out into the world, we will radiate this kind of atmosphere. เมื่อเราออกไปสู่โลกเราก็จะกระจายแสงรัศมีแห่งสิ่งนี้ And the people around us will feel that they are loved, they are helped, they are blessed, they are uplifted. แล้วประชาชนแล้วบุคคลอื่นรอบด้านเราเขาก็จะได้รับความรักความเมตตาความเฉลียวฉลาดความทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเป็น Then no wonder people look at you and they love you, they like you, they want to get near to you. They just don't know why they love you, they just feel so good to be near you. เขาจะรู้สึกแต่ว่าเขาดีในการที่จะได้อยู่ใกล้ๆกับเราเขาจะมีความรู้สึกที่ดี Why people love to be near the monks and the bishops and all the representatives of the religions? Why? ทำไมล่ะคนถึงได้ชอบที่จะอยู่ใกล้ชิดกับศาสนาบุคคลทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นบาทหลวงหรือเป็นพระก็ตาม Because we think they are nearer to Buddha than us. เพราะรู้ว่าบุคคลเหล่านั้นอยู่ใกล้ชิดพุทธะมากกว่าเรา Because every day they search for the Buddha, every day they communicate with the Buddha. เพราะว่าทุกๆวันเขาได้พบกับพุทธะและได้ติดต่อกับพุทธะ Any real monk, any real bishop, any real representative of religion should be like that. Bishop หมายถึงบาทหลวงที่แท้จริงหรือว่าพระที่แท้จริงก็จะทำเช่นนั้น And then when we are near them, we will feel happy. เพราะฉะนั้นเมื่อเราอยู่ใกล้ชิดกับบุคคลเหล่านี้เราจึงรู้สึกมีความสุข But they must have real power. แต่เขาจะต้องมีพลังที่แท้จริง Real connection with the Buddha. เป็นการติดต่อกับพุทธะอย่างแท้จริงOtherwise, they are just like false flowers, no smell. ถ้ามิฉะนั้นแล้วก็จะเป็นเพียงดอกไม้ที่ไม่มีกลิ่น No real feeling. ไม่ใช่ดอกไม้จริงเป็นดอกไม้ปลอม Yes,
sometimes the unreal flowers also look nice, good for decoration. อย่างดอกไม้เนี่ยบางทีเนี่ยนะที่เป็นดอกไม้ปลอมแต่ก็ดูสวยดีก็ตาม But still we feel that it's not real. แต่เราก็มีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่ดอกไม้จริง Yes, and those flowers cannot claim that they are real flowers. ดอกไม้เหล่านั้นก็ไม่สามารถที่จะบอกว่ามันเป็นดอกไม้จริง Yes. Now each one has their purposes. ทุกๆคนก็มีจุดประสงค์ของแต่ละคน Should we want to see the Buddha in this world, we have to be one. ถ้าเราไปพบพุทธะในชาตินี้เราก็จะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน If we want to be ordinary being, then it's okay. แต่ถ้าสมมุติว่าเราต้องการที่จะอยู่อย่างธรรมดา Each one ก็แล้วแต่ Each person has his or her own choice. เพราะว่าแต่ละคนย่อมมีการเลือกด้วยตัวเอง and have the right to lead their own life. แล้วก็พบทางที่ถูกต้องที่จะนำชีวิตของแต่ละคน The way they want it. ในทิศทางที่แต่ละคนต้องการ The way is most comfortable for them. ในทางที่จะสะดวกสบายดีสำหรับเขา But we should remember that the pleasure in this world sometimes bring pain with them. แต่เราควรจะจดจำใส่ใจว่าความสุขสนุกสนานในโลกนี้ที่เขาได้รับมักนำมาซึ่งความเจ็บปวด And if we want to see the Buddha, ฉะนั้นถ้าเราต้องการที่จะพบเห็นพุทธะ we must get in touch with the Buddha. เราจะต้องติดต่อคบหากับพุทธะ The Buddha is not in heaven. พุทธะไม่ได้อยู่บนสวงสวรรค์ The Buddha is here. พุทธะอยู่ที่นี่ Right within yourself. อยู่ภายในของทุกๆคน Make yourself a Buddha. ฉะนั้นทำตนให้เป็นพุทธะ